นี่ลมโชยไงนี่จะลมโชยนะครับนี่ โยนตอนเย็นเป็นลูกป่า100%นะตัวนี้นะครับนกต่อได้เยอะแล้วได้เฉลยมาเยอะแล้วนะเยอะครับท่านลองฟังเสียงนะท่านจะได้ยินป่ะโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีนะเจียวจาวค่าศึกเลยตอนนี้